โซฉลองยอดคนดูทะลุ200 ล้านวิวเพียงคุณกดไลค์เพจ We Are So และแชร์คลิปรายการของเราก็มีสิทธิ์ลุ้นรับสินค้ามากมายจากแบรนด์ We Are So ติดตามรายละเอียดกิจกรรมได้ที่ www.facebook.com/weareso ครับใครๆเขาก็ใส่ริสแบนวีอาโซริสแบนทั้งหมูทั้งเห็ดเป็ดไก่ใครๆเขาก็ใส่ริสแบนเด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่ใครๆเขาก็ใส่ริสแบนคุณภาพดีวีอาโซริสแบนพบกับสินค้าของ We Are So ได้ที่ www.weareso.tvคำเตือนโปรดกดพอดและอ่านก่อนครับผม The Secret Presentสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ We Are So ครับผมรายการที่จะทำให้คุณได้รับรู้ถึงความคิดเห็นของคน100 คนที่ดูดีย้ำนะครับว่า100 คนที่ดูดีใครดูไม่ดีเราให้คุณดูครับเรื่องไหนที่คุณอยากรู้และเรื่องไหนที่คุณไม่มั่นใจเราจะเป็นคนเดินเข้าไปถามคนดูดีให้คุณเองครับผมปื้มรับหน้าที่ดำเนินรายการและทัพทิมมาริกาโฮวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีเลยนั่นก็คือ The Secret อาหารเสริมลดเบิร์นไขมันบึงปกติสาวๆจะเคยเห็นแต่อาหารเสริมลดไขมันแต่อันนี้คือระเบิดไขมันเลยนะคะระเบิดเลยนะเพราะว่า The Secret เนี่ยมีส่วนผสมของไซเลียมฮัทค่ะพี่ปื้มมันคืออะไรฮะเจ้าไซเลียมฮัทเนี่ยค่ะเป็นไฟเบอร์ชนิดพิเศษที่เมื่อเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยจะขยายตัวขึ้น25 เท่าอยู่ในกระเพาะของเรา25 เท่าแล้วพอมันขยายตัวปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้เราไม่อยากอาหารถูกต้องแล้วพอเราไม่อยากอาหารก็คือกินได้น้อยลงนั่นเองนะคะข้างกล่องเนี่ยเขาจะบอกว่าให้ทานก่อนอาหารเย็นซึ่งเป็นมื้ออาหารที่สาวๆเนี่ยมันจะกินเยอะอยู่แล้วนะคะจะทำให้เราเนี่ยอิ่มแล้วก็ทานได้น้อยต้องบอกก่อนว่าอาหารเย็นเป็นอาหารที่กินเยอะเพราะเราเหนื่อยมาทั้งวันเนี่ยเราทำงานเราออกไปผจญโลกอันโหดร้ายมาแล้วพอกินเยอะมื้อเย็นเป็นไงฮะจุ่มปุ๊กครับมื้อเย็นติดจ้าแต่ว่าถ้าเกิดว่าลืมทานก็ไม่เป็นไรค่ะก็ทานก่อนนอนได้เหมือนกันนะคะอยากจะบอกว่าทานก่อนนอนเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะทำไมคะก็คือถ้ากินก่อนนอนเนี่ยเขาจะเบิร์นตอนนอนคือนอนปุ๊บก็เบิร์นไขมันไปด้วยนั่นก็เป็นกระบวนการทำงานของเจ้าตัวฟรุกโตโอลิโกแซคคาไลด์ค่ะที่อยู่ในเจ้า The Secret นี้ซึ่งเป็นอะไรที่สาวๆใฝ่ฝันมากเพราะว่าสาวๆสมัยนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ออกกำลังกายไม่ค่อยมีเวลาได้เผาผลาญไขมันอันนี้เป็นวิธีการที่ดีมากนอกจากนั้นค่ะปัญหาที่สาวๆเจอบ่อยที่สุดเลยค่ะพี่ปื้มนั่นก็คือเวลาที่เราอ้วนผีแล้วเราลดน้ำหนักปุ๊บเนี่ยผิวเหี่ยวแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยก็มีส่วนผสมของมารีนคอลลาเจนซึ่งจะทำให้ผิวเต่งตึงขึ้นนี่คือลดแล้วก็ยังช่วยมาบำรุงถึงเรื่องผิวพรรณด้วยถูกต้องนะคะตึงนะจริงๆเขาทีมแอบกินมา1 อาทิตย์ซึ่งได้ผลมากพี่ปื้มจริงอ่ะแต่จะบอกคือจริงๆก็ผอมอยู่แล้วนะคะก็ผอมลงไปอีกแล้วก็เปล่งปลั่งมากขึ้นด้วยแนะนำให้ไปทานกันนะคะทานแค่วันละ1 แคปซูลเท่านั้นรู้เรื่องเลยซึ่งอาหารเสริม The Secret นี้นะคะก็ได้รับมาตรฐาน GMP และฮาลาลด้วยนะคะได้รับมาตรฐานรับรองจากอย.ด้วยว่าปลอดภัยแน่นอน 100% อย่างนี้ไม่ต้องเครียดแล้วต้องเครียดเลยปลอดภัยแน่นอน 100% นะที่สำคัญหลังทานไม่โยโย่เอฟเฟกต์ด้วยอันนี้สำคัญมากเลยนะคะคือหลังทานหยุดทานปั๊บไม่มีการว่ารุบน้ำหนักขึ้นทันทีหรืออะไรอย่างนั้นไม่ต้องกลัวเลยก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะหรือว่าโทรไปสั่งซื้อนะคะได้ที่1607ค่ะหรือว่าคลิกเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ www.1607easyshopping.com ค่ะหรือว่าถ้าใครสนใจอยากจะไปซื้อด้วยมือตัวเองเลยนะก็สามารถไปซื้อได้ที่วัดสันทุกสาขาเลยครับนอกจากนั้นก็ยังมีที่ร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศอีกด้วยนะคะคุณหาซื้อได้ทุกช่องทางจริงพี่พึ่งโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ช่วงสาระจริง1 2 3ไอ้ยาวันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาหนักอกหนักใจของคุณผู้หญิงกันนั่น
นั่นก็คือเซลลูไลท์ครับคุณจอ อ๋ ห์น อเซลล์นะฮะจะมี3ร่างจะกลายร่างต่อเมื่อกินหมายเลข17และหมายเลข17ทั้งใบนะฮะ ครับผม18นี่แหละครับเซลลูไลท์นะครับหมายถึงเซลล์ก้อนไขมันที่มีขนาดใหญ่อยู่ใต้ผิวหนังที่อัดกันอยู่อย่างหนาแน่นซึ่งจะนูนขึ้นมาจนเป็นตะปุ่มตะป่ำตะป่ำตะปุ่มตะปุ่มตะป่ำเต็มป่าเหมือนผิวเปลือกส้มเลยครับ อ๋ คุ อ ณจอห์น ก็เหมือนที่เราแบบว่าบิดกล้ามเนื้อใช่ไหมแล้วเราจะเห็นก้อน นั่นแหละนะไขมันนี้นะจะพบได้ทั้งในคนผอมและคนอ้วนโดยพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชายครับเนื่องจากเนื้อเยื่อเกี่ยวพันในผู้หญิงนะจะเรียงเป็นแนวตั้ง และมีปริมาณไขมันสะสมมากส่วนของผู้ชายครับเรียงเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนะและมีปริมาณไขมันสะสมน้อยฮะซึ่งจะสะสมที่บริเวณท้องแขนหน้าท้องต้นขาและสะโพกครับ ๆก็คือผู้ชายเนี่ยมันจะมีกล้ามมากกว่าก็เลยไม่ค่อยมี เขาบอกว่าหมูเนี่ยมีไขมันในร่างกายแค่ประมาณ 15%นะ เหรอครับ ครับที่เหลือเป็นเนื้ออส่วนผู้ชายเนี่ยมีไขมันประมาณ 20%ส่วนผู้หญิงเนี่ยมีไขมันประมาณ 30% อุ้ยอ้วนกว่าหมูอีกส่วนสาเหตุการเกิดเซลลูไลท์คืออะไรครับ ร่างกายเนี่ยมีการเผาผลาญที่ผิดปกติ ไม่ไหม้อะฮะ ฮะ เผาผลาญขนาดนั้นไม่ไหม้อะฮะ ไม่นะ โอ้มันดูรุนแรงมาก สรุปไม่ไหม้หรือไม่ไม่ไหม้คือไหม้มากๆไม่ไหม้หรือไม่ไหม้วะ น่าจะไหม้อะ โอเคไม่ไหม้ร่างกายเนี่ยมีการเผาผลาญที่ผิดปกติ ครับผม กินคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป ออกกำลังกายไม่สม่ำเสมอทานอาหารที่อุดมไปด้วยท็อกซิน เช่นไขมัน ของทอด โอ้ย สุรา โอ้ย น้ำตาล โอ้ย รวมถึงกรรมพันธุ์หรือแม้กระทั่งคนที่รับประทานยาคุมกำเนิด จนทำให้ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงเกินไปครับผลเปิ่ม ปัจจุบันนะครับมีวิธีกำจัดเซลลูไลท์อยู่ด้วยกันหลายวิธีดังนี้ อันดับหนึ่งวิธีการดูดไขมัน หรือว่า imposition คือการเอาท่อเสียบเข้าไปใต้ผิวหนังฮะและดูดเซลลูไลท์ดูบออกมานะครับแต่อาจจะทำให้ผิวหนังเนี่ยดูแย่ลงกว่าเดิมสำหรับบางคนนะคือผิวหนังมันจะเหี่ยวลงไปอะ คือผิวหนังมันตึงอยู่ไงพอเราดู นึกภพลูกโป่ง ใช่ใช่ แน่นๆตึงๆ แล้วพอปล่อยลมมันออกเหี่ยวเลย หนังมันก็จะเหี่ยว สองนะครับคือวิธี subsection ซึ่งเป็นการสอดเข็มเล็กๆนะครับเข้าไปชั้นหนังแท้บริเวณที่มีเซลลูไลท์อยู่นะให้มันช้ำเล่นๆนะฮะ อ๋อ ทำให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญ อ๋อ ผลข้างเคียงที่พบก็คืออาการปวดและมีรอยช้ำอยู่นานถึง 3-6 เดือนเลย อันนี้คล้ายๆกับการที่เรานวดผมบ่อยๆ ผมจะยาว ประมาณนั้น คือไปกระตุ้น 3วิธี mesotherapy เป็นวิธีการฉีดยาวิตามินเกลือแร่กรดไขมันและเอนไซม์ต่างๆ เข้าไปใต้ชั้นผิวหนังเพื่อกระตุ้นให้เกิดการสลายไขมันบริเวณนั้นครับผลข้างเคียงก็คืออาการบวม อ้าว และอาจจะติดเชื้อจากบริเวณที่ฉีดได้ เอ้าคือกูอ้วนไป กูฉีดให้บวม เหรอ วิธีที่ 4 endermology นะฮะ เป็นการใช้เครื่องนวดแบบสูญญากาศในการกำจัดเซลลูไลท์ให้เซลล์ไขมันแตกตัวจะได้เผาผลาญได้ง่ายขึ้น 5นะครับวิธีการใช้เลเซอร์เป็นการใช้คลื่นความถี่สูงประมาณ 0.3 ถึง 100 เมกะเฮิรตซ์นะครับผมกำจัดเซลลูไลท์โดยทำให้เกิดความร้อนบริเวณใต้ผิวหนังซึ่งจะกระตุ้นให้เพิ่มกระบวนการสลายไขมันอุ่นไฮโซกว่าใช้ไอ้เข็มจิ้มให้ช้ำ ไอ้นั่นแม่งโบราณมากเลย การใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะฮะ หรือว่าช็อคเวฟเทอราพีนั่นเอง คือการส่งคลื่นเข้าไปในเซลล์ไขมัน สั่นเพื่อเร่งการเผาผลาญอย่างนี้ก็ไปทะเลดิ แล้วก็กระโดดซุ่มก็จะมีคลื่นเข้ามาจะผอมลง อันนั้นไม่โดดก็มีครับขึ้นที่ทะเล เนื่องจากวิธีการดังกล่าวนะครับอาจจะดูน่ากลัวไปนิดนะทางที่ดีเนี่ยเราควรหันมาออกกำลังกายกินอาหารให้เป็นประโยชน์ หรือว่าเพิ่มตัวช่วยดีๆอย่างอาหารเสริมควบคุมน้ำหนักเพื่อให้บอดี้ของเราเนี่ยดีจะได้ไม่ต้องไปช้ำไปบาดเจ็บเป็นสูญญากาศไปบ้าไปบอไปเจาะไปเข็มไปขึ้นเป็นการงานระบาดเลยพอแล้วคุณจอน เอาเลยปื้มพูดไปพูดไปพูดไป ยิ่งเห็น ยิ่งมันใจ จบไปกับสาระมีอยู่จริงนะครับผมก็ทำให้เราได้ความรู้มากขึ้น โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็จะเข้าหัวข้อในวันนี้กัน หัวข้อในวันนี้ผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งในปัญหาโลกแตกเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นหัวข้อในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรเราไปชมกันเลยครับ หัวข้อในวันนี้ สเปคของคุณเป็นแบบไหนระหว่างอ้วนลีลาเด็ด หรือผอมแต่ด้อยลีลา 1+1ไม่เป็น3บวกผิด2+3ทำไมเป็น5บวกถูกไอ้เหี้ย1+1ทำไมเป็น3แล้วเสือกถูกด้วยครูโง่ครูตรวจผิดเรียนวิชาอะไรมีความสุขสุขศึกษาถูกเรียนวิชาอะไรมีความทุกข์ผมไม่ศึกษาภาระศึกษาเรียนวิชาอะไรเลือดเต็มห้องอันนี้ศาสตร์สังคม
โอ้ยเหี้ยอุบาทจริง เรียนวิชาอะไรเด็กไม่กล้าตอบ วิชาอังกฤษ listen แล้วกูตอบไม่ถูกตรงไหนวะ listening อยู่ในวิชาอะไร การใช้เหตุผล listening เป็นภาษาอะไร ภาษาอังกฤษ นั่นไงสัตว์ listening แปลว่าการให้เหตุผลใช่ไหมแล้ว listening เป็นภาษาอะไร ภาษาอังกฤษ นั่นไงกูตอบภาษาอังกฤษไหมถูกนั่นไงกูยอมแพ้ เลิกถามคนเจ็บตัวขนาดเนี้ย วิชาอะไรเป็นเพลง วิชาดนตรี วิชาแพ้ วิชาอะไรเป็นพี่อ่ะ เป็นพี่อ่ะ วิชามารโอเค ทำไมหมาถึงมีสี่ขา เพราะว่าหมาไม่มีสองขา ไม่รู้ไม่เคยเป็นหมาทำไมหมาถึงเห่าได้ ไม่รู้กูไม่เคยเป็นหมาสัตว์อะไรติดโซเชียลในกลุ่มสังคมหมาลาย สัตว์อะไรติดโซเชียลเน็ตเวิร์ก ยุงลายหอยลายเต่าอะไรหายากที่สุด ลมน้ เต่าหายเต่าอะไรคนไม่อยากเข้าใกล้ ำต่อเหม็น ถูก ขึ้นต้นมะพร้าวต้องเอาอะไรขึ้นไป เอากระต่าย ไม่ใช่ เอาลิงขึ้นมา ไม่ใช่ เอามือขึ้นมา ไม่ใช่ เชือกขึ้นไป ไม่ใช่ ยอม เอาแผนที่ขึ้นไป ไม่ ต้นมะพร้าวมีหลายทางครับ ขึ้นต้นมะพร้าวไม่ต้องเอาอะไรขึ้นไป สิงโต กูก็ไม่รู้เหมือนกันหาเรื่องตีกันนะเนี่ยใช่ปลาอะไรดุที่สุด ปลาฉลาม ปลาเก๋าปลาอะไรดุน้อยที่สุด ไม่เก๋า ปลาเก๋าเลิกแล้วปลาอะไรอยู่บนหน้า ไม่ดู ไม่บอกด้วยปลาอะไรอ่ะเปิดตาตีแม่งไหม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ มีอาโตสตูดิโอกรุงโจยค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้พี่เปิ้มกับพี่ยับเทมจะไปถามอะไรกันที่เซ็นทรัลเวิลด์พี่ไม่ได้ไปกินข้าวไหม คุณชอบคนสไตล์ไหนฮะ ระหว่างอ้วนแต่ลีลาเด็ดหรือว่าพร้อมแต่ด้อยลีลาฮะ อ้วนแต่ลีลาเด็ดดุบหนับดุบหนับดีครับ มีเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับผม อ๋อ อ้วนลีลาเด็ดเหมือนกันลีลาไม่เด็ดมันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจไม่มีอะไรน่าค้นหาอะไรแบบเนี้ยก็จะเป็นแบบการเต้นหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ดูน่าสนใจกว่า ให้พูดกับคนที่เราเลือกเนี่ยได้ 3 พยางค์จะพูดว่าอะไรครับ อ้วนดุบหนับครับผม เนี่ย ลีลาเด็ดค่ะ เลือกอ้วนค่ะ อ้วนอบอุ่นกว่า เลือกคนอ้วนค่ะ อ้วนไม่ใช่ปัญหา มันอยู่ที่ลีลามากกว่า 3 พยางค์รักอ้วนนะ ผอมด้อยลีลาเราเดินด้วยกันไงพี่ อ๋อ เอาไว้โชว์ ครับ อ้วนก็ได้นะอ้วนมันลดได้อะ คนผอมแล้วกันครับ ลีลาด้อยเลยนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวสอนได้ครับ 3 พยางค์ หล่อจุงเบย I love you คนผอมจะลีลาด้อยดีกว่าค่ะไม่ไหวหนูตัวผอมไงคะเดี๋ยวมันไม่บาลานซ์กันอ้าวคนผอมดีกว่าค่ะ คนอ้วนยังไงมันก็ไม่หนูแกคนผอมกันก็เขาผอม อันนี้จะบอกว่าจะเลือกคนนี้ ผอมแล้วนะฮะแดกไม่เปลือง 3 พยางค์ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ที่ไหนคะ เดี๋ยว ดูหน้า คนอ้วนดีกว่าค่ะ มีพุงน่ารักดีค่ะ คนอ้วนดีกว่า เพราะว่าเราต้องสืบสายพันธุ์ คนอ้วนลีลาเด็ดค่ะ ไม่อยากให้เขาผอมกว่าเรา คนผอมละกันเดี๋ยวลีลาเราเด็ดเองเลือกคนอ้วนค่ะ คนอ้วนลีลาเด็ดใช่ไหมก็จะชวนเราไปทำให้ลีลาเด็ดเหมือนกัน 3 พยางค์ อ้วนแต่แจ๋วชิ้นเด็ดมาก โอ้ย ผอมแต่ด้อยลีลาดีกว่าครับ มันฝึกได้ลีลาใช่ไหม ฝึกได้ที่ไหนคะ ฝึกได้ที่ผมก็ได้ เฮ้ยว่าแล้ว ผอมได้ลีลาค่ะ อย่างที่บอกลีลาก็สอนได้ แสดงว่ามั่นใจในลีลา ไม่ 3 พยางค์ผอมดีกว่าครับ ผอมก็ดีผอมค่ะ ถ้าเกิดว่าอ้วนถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ชอบนิสัยเขาหรือว่าอะไรก็อาจจะทิ้งเขาไปได้ง่าย เอ้ย ๆผอมดีกว่าค่ะ คือไม่ค่อยได้สนใจคารมสักเท่าไหร่ 3 พยางค์ อย่าอ้วนมากเอาผอมกันค่ะดูสุขภาพดีมากกว่าปะคะคนแบบเป็นโรคเยอะอะไรอย่างเงี้ยผอมค่ะ คนอ้วนค่ะอบอุ่น เด็ดด้วยเด็ดด้วย เด็ดด้วย คนส่วนใหญ่เงี้ยผู้หญิงเขาจะชอบแบบเฟิร์มๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ตัดข้อนี้ไปเลยยังไงเราก็ไม่โดนแย่ง 3 พยางค์ อ้วนแต่เด็ด นี่ เลือกอ้วนครับ เพราะผมเป็นคนอ้วน มันดูอยู่แล้วว่าผมก็อ้วน มันก็ดูแน่น มันก็ตึ๊บเวลาทีมก็ นี่คือทำซูชิ ใช่ อย่าคิดมาก ข้าวแน่น โอ้ยวาซาบิแน่น กินแล้วเผ็ด 3 พยางค์ แน่นตึบตับ ผอมแล้วกันหน้าตาดีกว่าก็พอแล้ว ผมเป็นทำประกวดได้ป่ะพี่ สเปค ไม่ได้ยินเสียงพุงเลย ตับเขาผอมๆแล้วเขาชอบผอมไม่รอดยกได้ เวลาจะอุ้มเขาอะไรมันง่าย แล้วเวลาบ้านไฟไหม้เราต้องทำไงฮะ ก็ยกเขาไปเลยครับ ยกเขามันขโมยไปเหรอ อ้วนลีลาเด็ดค่ะ คนอ้วนนี่เอวเขาจะพริ้วไหวดีค่ะ เอาเอวไปทำอะไรฮะ ก็เอวไปเต้นไงโยกก็ให้กำลังกายอ่ะคนอ้วนค่ะ ไม่มีลีลาไม่เอาฐานมันก็ไม่ไหวว่ะพี่ คนผอมไม่เอาฐานเดี๋ยวอ้วนแล้วมาทับเอาไม่ได้ ตัวหนูผอมอยู่แล้ว 3 พยางค์ อ้วนมา เราชอบมาก หนูพาเต้นอ้วนลีลาเด็ดค่ะ ลีลาเป็นต่อรูปร่างเป็นรองค่ะ อ้วนแต่ลีลาดีแล้วกันอ้วนก็ลดได้ ลดยังไง ออกกำลังกาย ที่ไหน ที่เขาชอบ ที่เขาชอบ อ้วนแต่ลีลาเด็ดเหมือนกันเวลากอดมันแบบแน่นอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนผอมดีกว่าสอนได้ไง สอนอะไรอ่ะ ตีแบดออกกำลังกาย คือเราต้องการให้คู่ชีวิตเราตีแบดเก่ง ใช่อ่ะ 3 พยางค์ อ้วนอวบอันค่ะ น้องช
สอนเอง สอนอะไรฮะ รีแบดไง เขาจริงจังมากเลย ผมว่าอ้วนดีกว่าครับมันเด็ดกว่าหมอผอมดีกว่าครับเดี๋ยวไปฝึกทีหลังเอาผอมไม่เอาถ่านเราให้ถ่านเข้าไปดิ มีทานอะไร ถ่านมันคือถ่านอะไรวะเนี่ยนี่อยู่ว่าเขาให้ถ่านเข้าไปเขาได้มีพลังเต้นหน่อย ทราบไหมยัง เดี๋ยวเทรนเองเอาถ่านไป ขอไม่เอาถ่านเดี๋ยวผมลีลาดีเองพี่ ขอไม่เอาถ่านครับอ้วนครับจะได้อยู่เฉยๆให้เขาจัดการผอมครับ อ้วนนะเพราะว่าอ้วนลำปั๊มง่ายผอมครับเดี๋ยวผมสอนเองอยากได้อะไรเตะบอลเล่นบาสบอลเล่นบอลว่ายน้ำ อ้วนลีลาดี ลีลาเรื่องอะไรฮะ อะไร อะไรต้องไกล ไม่เรื่องอะไรก็ลีลาดีเฉยๆอ้วนลีลาดีค่ะ ถึงผอมแบบมันน่าเบื่อก็ไม่ใช่ว่าอ้วนลีลาดีค่ะผอมแห้งๆมันแบบไม่ได้ใจอะ สามยัง อ้วนเด็ดมาก อ้วนก็เด็ดกินเยอะ ทำไมอ่ะ ๆ ก็จะได้อ้วนไปอีก คือเป็นคนชอบอ้วนๆใช่ไหม ก็เปล่า ขออ้วนลีลาดีดีกว่าคือพอเขามีประสบการณ์อย่างเงี้ย ก็ไม่เก่งอะเด็ก ก็เหมือนหาประสบการณ์จากเขาด้วยอะไรเงี้ย คือเราอ่ะไม่เอาทาน ใช่แบบเป็นคนไม่เอาถ่านขอไม่เอาถ่านครับผมประสบการณ์เยอะครับเดี๋ยวสอนเอง เลเวลสูง ไม่สูงมากก็99อย่างงี้เขาไม่เก่งเรื่องอะไรก็สอนเรื่องนั้นนะบางทีอาจจะสอนเรื่องที่บอยฮิตเมเกอร์ร้องเช่นเรื่องบนเตียงอ้วนลีลาดีครับเพราะผมก็เอลสปริงครับผอมดีกว่าเราลีลาดีอยู่แล้วจะให้เขาลีลาดีทำไม สามยัง เน้นลีลาอ้วนแต่ลีลาดีครับแฟนผมก็อวบๆครับลีลาดีผอมดีกว่าพี่ลีลาไม่เป็นไรอ่ะพี่เวลาทำแอคทิวิตี้คนอ้วนผมรู้สึกผมโตขึ้นนะพี่ผอมแต่ลีลาไม่ได้เรื่องอ่ะ ผอมค่ะเพราะว่าผู้หญิงยุคใหม่เนี่ยต้องเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นที่เหลือเราต้องนำเองจัดการเองจะเป็นคนสอนเป็นคนชี้แจงพี่รุ่นใหม่รู้ฉลาดและเป็นผู้นำที่ดีเรื่องอะไรครับเนี่ยสอนได้ทุกเรื่องพี่อยากรู้ไหมล่ะ โอเคเอาอ้วนเนี่ยครับเพราะอ้วนลีลาดีส่วนเรื่องน้ำหนักอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาลดเอาทีหลังได้ สามพยางค์ พุงมึงป่องพร้อมเธอมึง ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวสอนให้เดี๋ยวนำเอง สนับสนุนโดย The Secret หอมพุงยกแขนและขาเรียว ทัพทีมว่าทัพทีมเดาผลสรุปออกแหละ ผมว่าสูสีนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูผลสรุปกันเลย ผลสรุปจากหัวข้อในวันนี้จากคนที่ดูดี100 คน47 ต่อ 53ผู้ชนะคือคนผอม คนอ้วนแพ้ รู้สึกดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนอย่างทัพทีมและสปีซี่อย่างพี่ปื้มเนี่ยชนะไง เราอยู่ในเกณฑ์ผอมนะพี่ปื้มผอมกว่ามาตรฐานรู้ตัวปะเนี่ย จริงๆ แล้วเนี่ยเราไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าใครจะอ้วนหรือจะผอมนะเพียงแต่ว่าคนให้ความสำคัญกับความอ้วนมากน้อยแค่ไหน และมันไม่ใช่แค่อ้วนและผอม แต่มันมีเรื่องของลีลาเข้ามาด้วยลีลานี่มันได้หลายความหมายผมมองว่ามันเป็นเรื่องของบุคลิกเป็นเรื่องของคารมอะไรก็ว่าไป ผมว่ามันเป็นเรื่องของเสน่หา แต่ผมมองว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะไม่ว่าจะอ้วนจะผอมจะลีลาดีลีลาไม่ดีเนี่ยผมมองว่าจุดสำคัญมันอยู่ตรงสิ่งที่เรียกว่าการเข้าใจอีกฝ่ายอย่างแท้จริง เข้าใจคนอ้วนเข้าใจคนผอมขอแค่เราเข้าใจกันนะแล้วทำยังไงเราจะเข้าใจ เปิดใจสิครับผมรู้สึกว่าคนเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยพยายามจะเข้าใจอะไรอะเรียกว่าเราพยายามที่จะปิดกั้นฉันไม่สนใจอะไรใครฉันเดินของฉันแกะคือผมเคยสนับสนุนนะว่าเราต้องยืนอยู่บนบรรทัดฐานของเรา เราต้องมีความสุขแต่มันไม่ใช่ว่าเราจะไม่พยายามเข้าใจอะไรใครเลยฉันอีโก้ฉันมีโลกของฉันเว้ยฉันจะไม่เข้าใจอะไรใครทั้งนั้นผมมองว่ามันไม่ใช่จะอ้วนจะผอมจะลีลาดีหรือลีลาไม่ดีหรือจะเป็นอะไรใครมันไม่ใช่ว่าบางครั้งเราจะเป็นตัวเลือกที่จะเลือกนู่นเลือกนี้ได้เสมอนะเขาเลือกคุณกลับหรือเปล่า อันนั้นก็ด้วยนะแล้วถ้าคุณอยากจะให้เขาเลือกคุณกลับเนี่ยคุณก็ต้องเริ่มจากการพยายามเข้าใจคนอื่นก่อนครับสนับสนุนโดย The Secret หอมพุงยกแขนและขาเรียว พูดสิ สตูดิโอกองโจมวันนี้นะฮะเราจะมาหาเรื่องอีกแล้วถ้าคนแก่เขาเรียกเล่นแผลงเกมนี้เล่นยังไงนะฮะเกมนี้เล่นอย่างนี้นี่เหมือนโบฮีเมียนนะรู้สึกตัวเองอินดี้ขึ้นมาทันทีโบฮีเมียนอ่ะจริงๆแล้วเขาเป็นคนขี้โมโหพอโมโหเขาจะทำไงเคจะทำอย่างนี้ไอ้ยักษ์แล้วกูร้องให้ดูทำไมวะเนี่ยกติกาง่ายๆมาเรามีลูกเต่าดิจิตอลนี่ดูไม่มีการโกงนะกดก็เตะคือมันจะแรนดอมเลข1 ถึง 6กดได้เลขไหนก็ตามนิ้วได้6อ่ะนี่โฟกัสได้นี่ชิลเบเกอร์เจาะเกาะเข้าไปบวก 30% เจาะเกาะถ้าใครได้6ได้6ได้2ผมไม่ต่อเห็นอยู่ดีด2อ่ะกูวัดให้วัดก่อน2ครับโอ้ยเมื่อกี้มองดู2แล้วจะปล่อยมึงทำไมหรือมึงไม่สะใจกัน
มาจอร์จกด ไปหนึ่งกึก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 สุดแล้วสุดแล้วสุดแม่งสุดแก่เฮ้ยเจ๊เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะนั่นนึกเลยเฮ้ยเป็นไรเป็นไรโง่เราเอาน้ำเฮ้ยเราไอ้ยี่อยู่ตรงหน้าแม่งเสียวชิบหายนี่ไม่ถึง6ด้วยนะเคกูถือว่ากูต่อให้นะถ้าครบนี่มันถือว่า6เลยเว้ยแล้วเหรอ6ยังยาว6ฟุต6ยัง6แล้วไอ้ที่แม่งเหมือนตกเขาอ่ะเนี่ยแบนแล้วปิ้งเลยอ่ะเฮ้ยเล่นอีกด่านที่สองครับตรงนี้แก้มแก้มนะแก้ทำไมต้องใส่เร็วอ่ะกูโชคดีสัตว์อ่ะเฮ้ยนี่มันเข้าตรงนี้เนี่ยเอาตรงนี้ดิตรงแก้มมือมึงเฉียงองศาหน่อยนั่นแหละพูดมากมึงพูดมากใช่ไหมไอ้เหี้ยแม่งหน้าแม่งไม่เจ็บเลยไม่สนุกเลยอ่ะอ้าวดิกูแถมไม่ก็ได้นี่ไม่ต้องเลยเกมหนึ่งเฮ้ยโชคดีเน็ตครับเน็ต3แล้วนะจะบอกก่อนไหมนักโทษขอโทษครับไปทำอะไรผิดโอ้ยยังคุยกันได้ยังไม่ค่อยโมโหอย่าช้าครับเฮ้ยจะไอ้เหี้ยไม่สนุกเลยอ่ะ1 มาถึง 1 เมตรพี่เคหน้ามึงนี่สบายไปผ่านเลยไม่เจ็บไม่สนุกเลยว่ะเปลี่ยนกฎใครเยอะตัวโดน6เลยรอบนี้แม่งได้น้อยกันเหลือเกินไม่เจ็บนี่ไงกูได้3อาจารย์ไม่ได้6ไอ้ไว้ต้องกดจะบ้างเนี่ยยังไงก็1เอาจอบเกาะมาคุยกันก่อนนะแม็กเลยนะโอ้ยหยิบไม่ออกโอ้ยหยิบไม่ออกทีหลังนะกินข้าวแล้วต้องล้างจานรู้ไหมครับมันเหนื่อยแม่บ้านเข้าใจไหมเฮ้ยโกรธใครอ่ะดัง3ครับนี่นกแก้วอะไรวะมาคอมั่นใจอ่ะสัตว์เลยที่นี่ไม่สนุกเลยปึ๊บ4เหรอเอา4แน่ใจนะ4ไปเลยทำไมอ่ะเอ้าก็ผมโดนบ้าโอ้ยยังไม่ทันได้พูดเลยเนี่ยแล้วเดี๋ยว6ก็ตกที่กูเฮ้ยไม่เสมอไปหรอก1ไอ้เหี้ยอะไรวะมึงเซตเลขวะเนี่ยไม่เซตเดี๋ยวนะขอแบบสบายถ้าเท่ๆหน่อยยืดคอให้หน่อยดิทำไมดูสบายใจจังเลยครับ6จนชินเมื่อไหร่จะยิงวะเขาถามโอเคเฮ้ยนี่หูเป็นไรมันดูกันโอ้ยคิ้วเป็นไรเนี่ยทำไมมันโค้งเป็น3 เหลี่ยมอย่างนี้เฮ้ยวันนี้ฉันไปทำอะไรมาหูแดงเลยแดงเต็มจ้ำเลยถ้าฉันละงั้นเนี่ยแม่งก็ไม่ได้6อีกบอกแล้วไม่เซ็ต ไม่ใช่ว่าเราใช้แค่1 ไม้ท้ายน้ำจอเรายืดอีกนิดได้วะอย่ายืดขอแค่6อย่าเยอะไปกว่านี้เฮ้ยนี่มัน6จริงป่ะวะอิดวัดใหม่ดินี่ไม่6เดี๋ยวขอเซฟตี้วอลเก่งยังงึดอีกงึดยิดตื่นงึดยิดไม่พูดอะไรหน่อยครับไอ้หยิบตามมึงแล้วมาเรายังเหลืออีกจุดหนึ่งจุดไหนนี่เราข้ามมาเวลาตีจะดังๆอ๋อข้างหูนี่ฮะเวลา6 สักทีของมึงเฮ้ยบอลสับด้านไหมพี่นั่งมาจอดก่อนเลยมา1แม่งสุดแล้วไม่ถึงว่ะสุดแล้วแม่งสุดแค่นี้จะพิการไหมเนี่ยเอายังหอมยังไอ้ยาด
ทั้งหัวเลยเฮ้ยจุ๊บไอ้ยาเอ้ยถามเองนะฮะไม่มีใครตลกเลยจุดนี้โอ้ยังดูไม้บรรทัดมันอยู่เลยได้กูไม่ตลกนี่กูไม่ตลกนะนี่รีบจัดการให้มันจบแล้วอ่ะไม่ต้องบัดละให้มันก็ตลกดีนะมาด่านสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะลัดแม่งทุกจุดเลยพอยทีเดียวโดนคนเดียวใครสูงสุดเอาไปกูพอคนแรกนะเจอแซ่บที่สุดสะใจเกมที่สนุกจังเลยชนะวะรอเลยวะพร้อมยังพร้อมแล้ว1 2 3 4แปะตัดเลยโดนหูด้วยแล้วอยากถามว่าเจ็บส่วนไหนก่อน โอ้ยเจ็บทุกส่วนแล้วถึงจุดนี้เจ็บทุกส่วนแล้ว สนับสนุนโดย The Secret หอมทุยยกแขนและขาเรียว เอางี้กูให้มึงแก้ตัวอีกเรื่องได้กูบอกชื่อเรื่องอะไรนะกระต่ายกับเต่าโอ้ยฟังมาตั้งแต่เด็กคาละครั้งหนึ่งเนี่ยมีกระต่ายตัวนึงวิ่งเร็วไหมมีเต่าก่อนชื่อเรื่องมันกระต่ายกับเต่าเอ้าอันนี้เราเล่าย้อนมีเต่าเป็นหมู่บ้านเต่าเหม็นนะแล้วก็ข้างๆเนี่ยมีหมู่บ้านกระต่ายแต่นักวิ่งเร็วกระต่ายเนี่ยมันก็กระโดดกินแครอทมันเอากูทำไมวะแล้วมีวันหนึ่งมันขัดผลประโยชน์กันเต่าแม่งท้าปั๊บเราบอกว่าวิ่งแข่งกันไหมโอ้ยกระต่ายแม่งดีใจเลยโอ้ยมึงแม่งเป็นเต่าไอ้ห่ามึงจะมาท้ากูแข่งจัดไปมันก็เลยจัดงานแข่งกันขึ้นมากระต่ายก็คัดตัวที่วิ่งเร็วที่สุดของหมู่บ้านมาเต่าก็คัดตัวที่คานเร็วที่สุดของหมู่บ้านวันรุ่งขึ้นสิงโตก็มาเป็นกรรมการตัดสินสิงโตมาดูจิงโจ้เป็นกรรมการจิงโจ้ก็เลยชักปืนขึ้นมายิงปังถูกมึงพูดตามกูจับปืนขึ้นมากูโกงเก็บมั้งมึงไม่โกงอย่างนี้เขาเรียกโกงไม่ได้โอเคไหมยิงโจ้ชักปืนขึ้นมายิงปั้งกระต่ายออกตัวอย่างรวดเร็วเลยกระต่ายใจเย็นมากแชทไลน์บอกแฟนนี่ฉันกำลังจะแข่งย่ำใจต่อให้ปุ๊บกระต่ายโอเคเก็บวิ่งแซงเต่าไปวิ่งจนเหนื่อยแล้วก็ไปนอนพักวิ่งไปทักเต่าว่าไงมึงคิดว่ามึงจะสู้กูได้เหรอเต่าบอกเดี๋ยวมึงดูวิ่งแซงไปป้าไปเจอบ่อน้ำกระต่ายเริ่มเหนื่อยไงกระต่ายก็เลยนั่งพักกินน้ำแล้วก็เผลอหลับไปกระต่ายไม่เหนื่อยเลยกระต่ายเนี่ยเจอบ่อน้ำแล้วบอกอ๋อสนใจวิ่งต่อแล้วคราวนี้ไปเจอร้านค้าก็เลยจอดแวะซื้อของกินแล้วเผลอหลับไปโนมันฟิตซ้อมมาเพื่อการบินมันก็เลยวิ่งต่อกลับมาที่เต่าก่อนไปเจอบ่อน้ำมึงรอกูพูดเนี่ยว่าเต่าเจอบ่อน้ำเต่าก็เลยกินน้ำแล้วก็เผลอหลับไปเต่าว่ายน้ำทางลัดว่ายลัดผ่านร้านค้าไม่ผ่านดิที่ร้านค้ามันอ้อมลุกขึ้นฝั่งแล้วก็แซงกระต่ายที่กระต่ายนอนหลับกระต่ายไม่ได้หลับก็เลยวิ่งมาเจอกันพอเจอกันปุ๊บเฮ้ยกระต่ายตกใจกระต่ายเลยเร่งสปีดกระต่ายก็เลยหยุดถามเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะกูก็วิ่งมาเหมือนมึงแหละมึงไม่เห็นเองกระต่ายวิ่งเลยวิ่งกับสุดแรงเต่าคนนี้บอกว่าชิบหายแล้วมึงไม่มีทางลัดแล้วก็เลยวิ่งไปเจอร้านค้าผู้เท่าเต่าเจอผู้เท่าเต่าเลยให้เมฆพิเศษมาผู้เท่าเต่าบอกมึงจะไปช่วยมันได้ไงล่ะไอ้บ้ามึงแข่งอยู่กระต่ายแม่งจะถึงแม่งอัดมาหอบหัวใจวายตายก็เลยย่ำใจหลับลงตรงนี้นอนพักแป๊บนึงเพราะว่าแซงเต่ามันเยอะแล้วทีนี้เต่าเจอรถกระบะเต่าโบกขึ้นรถกระบะเลยรถกระบะไม่เห็นเหยียบเต่าเบ๊ะเต่าตายเรื่องราวก็จบลงตรงนี้เต่าตายกระต่ายหลับเรื่องราวก็คือจบลงที่ว่าจิงโจ้เนี่ยรอนานจิงโจ้เลยบอกเลิกสนับสนุนโดย The Secret หอมทุยยกแขนและขาเรียว ตอนอยากผอมหุ่นดีเหมือนนางแบบล้วงคออ้วกกับอนาถอยากผอมต้องทำขนาดนั้นเลยวะกินยามื้อเย็นไม่เป็นไรกินตอนก่อนนอนก็ได้
ลองกินดูดิลองกินดู กินเลย กินแล้วเป็นไงบ้างอะอยากผอมหมอ เราเพิ่งซื้อมาเดอะซีเคร็ตดีมากเลยนะ แค่กินก่อนอาหารเย็นแค่นั้นเอง ถ้าลืมกินตอนเย็นนะ ก็กินก่อนนอนเลย ดีกว่าไปล้วงคออ้วกอีก อย่าทำอีกนะรู้เปล่า อยากออกกำลังกายเปล่าไปออกกำลังกายกันไหมเฮ้ชอบดิไปด้วยออกกำลังกายไปด้วย ช่วยให้ผอมได้จริงๆนะฮะนี่ไม่ดื้อนี่หว่าไปกินแล้วก็ไปออกกำลังกาย จะได้ผอมๆไม่ต้องอ้วกแล้วนะนี่นะไม่ต้องถ่วงแล้วแหละเพราะว่าหน้าปากซอยมีอาบังสอนเต้นแอโรบิกเว้ยนะ บี้ ฮะ ใครอะ ผี ผี ผีไงจะพาไปเต้นแอโรบิกหน้าปากซอยนี่อาบังบึ้ดจำบึ้ดอะไปมาเลยเฮ้ยเร็วดิ ผี สนับสนุนโดย The Secret หอมพุงยกแขนและขาเรียว โอเคนะ แม่ยังจนทำลายแล้วเข้าปากที่ทำลายแล้วเข้าปากนี้ เ
สนับสนุนโดย The Secret หอมถุงยบแขนและขาเรียว และวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีอีกครั้งหนึงนะครับนั่นก็คือ The Secret อาหารเสริมระเบิดไขมัน ก็อย่าลืมนะคะว่า The Secret เนี่ยมีส่วนผสมสำคัญมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือไซเลียมฮัทค่ะ เป็นไฟเบอร์ชนิดพิเศษนะคะ ที่เมื่อทานเข้าไปแล้วขยายตัวในท้องเราเนี่ย 25 เท่า ก็เลยทำให้ไม่เกิดอาการหิว ถูกต้องคือกินเข้าไปแล้วบุ้มอย่างนี้เลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีฟรุกโตโอลิโกแซคคาไลด์ค่ะ ซึ่งเป็นตัว burning ไขมันนะคะ สาวๆเนี่ยวอนตัวนี้มากๆเลย ถึงได้ใช้ชื่อว่าระเบิดไขมันกันเลยทีเดียว ถูกต้อง นะ ค่ะ ฮะ เจ้าตัวนี้นะคะทำหน้าที่เผาผลาญไขมันไม่ว่าจะเป็นบริเวณหน้าท้องต้นแขน ไม่ว่าคุณจะอ้วนยังไงนะคะอ้วนมาตั้งแต่เกิด กินจนอ้วนแบบสามีเลี้ยงดี กินดึกหรืออะไรก็แล้วแต่อ้วนทุกประเภทนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเบิร์นได้หมด ผมชอบตรงที่มันเหมาะกับคนไม่มีเวลาออกกำลังกายจริงๆอ่ะคือรับประทานก่อนนอนฮะ ค่ะ คุณนอนหลับฝันดีแน่ๆเพราะระหว่างนอนหลับเนี่ยมันจะเบิร์นไขมันไปเลยพอตื่นมาเราก็จะอารมณ์ดีวิฉันไม่ต้องไปทำอะไรเลย ที่อารมณ์ดีเนี่ย เจ๋งอะ เพราะว่ายังมีส่วนผสมของมารีนคอลลาเจนค่ะพี่ปื้ม คืออะไรฮะ เมื่อเราลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วแล้วเนี่ยผิวของเราจะแห้งก้านแล้วก็เป็นยิบเขาเรียกว่าแตกลายงาอย่างเงี้ยนะคะก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราเพราะว่าเจ้ามารีนคอลลาเจนเนี่ยจะทำให้ผิวของเราเต่งตึงสำคัญอยู่ที่ว่ากินตอนนอนเนี่ยบางคนเคยกินยาลดความอ้วนมาก่อนจะบอกว่านอนไม่หลับใจสั่นกระสับกระส่ายอันเนี้ยไม่มีเอฟเฟกต์อย่างนั้นเลยนะคะ ไม่มีเลย คือนอนหลับสบายหรือเหมือนทัพพิมก็ยังนอนหลับสบายนะจะใจสั่นก็ต่อเมื่อเนี่ยพอหุ่นดีแล้วแบบสามีชมอะไรอย่างเงี้ยใจสั่น ซึ่งเจ้าเดอะซีเคทนะคะข้างขวดเขาจะบอกไว้แล้วค่ะว่าให้ทานตอนก่อนอาหารเย็นค่ะพี่ปื้มเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกอิ่มสาวๆเนี่ยจะเจอปัญหาเรื่องการกินอาหารเย็นเยอะมากซึ่งเมื่อทานก่อนอาหารเย็นนะคะจะทำให้ทานอาหารได้น้อยลงเพราะว่าเจ้าตัวอย่างที่บอกเนี่ยมีไซเลียมฮัทเข้าไประเบิดแล้วนะคะมันพองขึ้น 25 เท่าในกระเพาะของเราทำให้ทานอาหารได้น้อย แต่ว่าถ้าใครลืมเนี่ยสามารถทานก่อนนอนได้เหมือนกันค่ะจะช่วยเบิร์นตอนนอนไปในตัวเลยตอนนี้นะคะก็สามารถซื้อเจ้า The Secret อาหารเสริมระเบิดไขมันเนี่ยได้ที่โทรกริงกลางค่ะ1607 call center นะคะหรือว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ www.1607easyshopping.com ค่ะ หรือถ้าอยากจะไปซื้อด้วยมือตัวเองนะครับสามารถไปซื้อที่ร้านวัดสันทุกสาขาทั่วประเทศครับและร้านค้าตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศเช่นกันครับ ค่ะ และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ผู้ใจดีนะครับนั่นก็คือเซ็นทรัลเวิลด์สุดยอดห้างกว้างใหญ่ไพศาลนะครับที่เราชอบไปช้อปปิ้งกันนะครับผม และก็วิท168 ค่ะปาร์ตี้ที่นี่ไม่มีโรลลี่แน่นอนชิคกี้ดาขอขอบคุณพาร์ทเนอร์ผู้น่ารักของเรานะคะ www.dekdi.com ตอนนี้เขามีข่าวสารมาฝากแล้วค่ะบอกว่าเด็กดี .com เนี่ยทำหนังสือสำหรับวัยรุ่นแล้วไปติดตามกันดูว่ามีหนังสืออะไรบ้างนะคะที่เว็บเด็กดี .com ค่ะแล้วก็ยังมี นายแจ็คอินไทยนะครับผมใครอยากจะเสพมุกตลกมากมายไก่กองก็สามารถเข้าไปที่เพจของนายแจ็คอินไทยได้เลยติดตามดูตอนใหม่ๆหรือย้อนหลังของเราได้ทาง www.youtube.com/viasochannel ติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ VR Zone นะคะได้ที่ www.facebook.com/viazone ค่ะ สนใจสั่งซื้อสินค้าใหม่ๆจากแบรนด์ Via So นะครับตอนนี้มีเสื้อลายใหม่แล้วก็มีเสื้อแจ็คเก็ตที่ผมใส่อยู่นี่นะฮะแล้วก็มีหมอนแล้วก็มีอะไรมากมายไก่กองเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.viaso.tv หรือว่าสนใจสั่งซื้อแบบมาหาง่ายไม่ได้ต้องสั่งซื้อทางเว็บนะครับเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ Instagram Via So Shop และ Line Via So Shop ครับจะมีพนักงานคอยตอบกลับตลอดเอาละครับถึงเวลาอันเหมาะเหมสมควรแล้วครับตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรหัวข้ออะไรกดติดตามได้กับตอนต่อไปของรายการ We Are So วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ